ฉันนั่งด้วยคนได้ไหม ตามสบาย ฉันเห็นข่าวแล้วนะ อีจ้ายซือขนส่งสู้ถิง อาวุธเถื่อน เกี่ยวกับพ่อบุญธรรมและบ้านของคุณหมดเลย คุณเป็นลูกชายคนโตคงจะปวดหัวมากละสิ ที่จริงฉันสังเกตงานประมูลคอลเลกชันไร้โจทย์เหมือนกันนะ ศิลปะขึ้นอยู่ที่ความชอบ ราคาขึ้นอยู่ที่ความเหมาะสม ใช้วิธีนี้ฟอกเงิน เป็นวิธีที่ปราดเปรื่องมาก หลายปีที่ผ่านมา ICAC จับได้แค่ครั้งเดียว ดังนั้นอีจ้ายซือเกิดเรื่องครั้งนี้ เป็นเพราะเธอซวยเอง คุณน่าจะรู้ว่าผมไม่ตอบเรื่องที่คุณพูดนะแต่ฟังคุณวิเคราะห์แยกแยะแล้วลื่นหูดีนะ ผมชอบผู้หญิงที่ฉลาด วิธีการพูดของคุณก็โดดเด่น คนส่วนมากคิดว่าการฟอกเงินนั้นผิดกฎหมาย แต่คุณกลับบอกว่าปราดเปรื่อง คุณจองโต๊ะในร้านอาหาร ให้ติปผู้จัดการแบบนี้เรียกว่าติดสินบนไหม โลกใบนี้มีไว้ให้คนฉลาดเป็นผู้นำค่ะ แต่อยู่ในโลกใบนี้แค่ความฉลาด มันยังไม่พอ ยังต้องมีกำลังทรัพย์ อำนาจ สองอย่างนี้เป็นสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันก็เลยอยากจะเข้าร่วมเกมของพวกคุณ ฉันมีเพื่อนชาวฟิลิปปินส์อยากทำให้เงินที่ไม่ปกติเป็นเงินปกติ พวกคุณรับค่าจ้าง 10% 5 ปี ฟอก10,000 ล้าน ฉันเข้าใจเพิ่งจะเกิดเรื่องคุณก็เลยไม่กล้าจะเสี่ยง แต่ฉันคิดว่าพวกคุณคู่ควรกับงานนี้ ทำไมผมต้องเชื่อคุณ ยังจำฉันไม่ได้อีกเหรอ ลั่วจือซิน เธอคือจือซินเหรอ ครั้งก่อนนายโดนยิงสลึมสลือจำฉันไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ขนาดนี้แล้วยังจำไม่ได้ อีฝัน อีฝัน ไม่เป็นไรแล้ว แข็งใจไว้ แข็งใจไว้นะ คนที่ช่วยฉันไว้คือเธอเหรอ ตอนนี้คนใกล้ชิดจัวอีฝันได้แล้ว เท่ากับเราเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วใช่ไหมคะ นี่ความทรงจำของเราอยู่ที่นี่ทั้งนั้น จำตอนที่ประกวดร้องเพลงได้ไหมล่ะ อ๋อ เราซ้อมบนเวทีตั้งไม่รู้กี่คืน ความทรงจำของพวกเรา5 อัศวิน พวกเราดูสิ แคปซูลเวลาสิทธิ์เก่า อยากรู้จังว่าจะมีแคปซูลเวลาของเราไหม ต้องมีบ้างนะ จริงด้วย ฉันจำได้ว่า จ ต ริ อน ง นั้น ด้วย ครู ฮะ บอกว่าเอาความทรงจำที่มีค่าที่สุดใส่ไว้ในแคปซูลเวลา หลังจากนั้นสัก20 ปีเข้ามาเปิดดู หรือว่าของที่สำคัญที่สุดเปลี่ยนแปลงไปไหมดูสิน่าใส่อะไรไว้ ฉันให้ความสำคัญกับพวกนายมาก เนี่ เลย ย นะ เนี่ยเนี่ย ข ข อ อง ง นาน าย ย เว้ยนายใส่อะไรไว้อะ อันนี้ของฉัน อะไรเหรอ จำตอนที่ประกวดร้องเพลงกันได้ไหม ถ้านายกับอีฝันตั้งใจสักหน่อย เราน่ะอย่างน้อยก็ต้องได้รางวัลที่ โอ้ 3 ไม่ใช่แค่รางวัลชมเชยหรอกนะ ตอนหนุ่มๆก็บ้าแบบนั่นแหละยิ่งคิดก็ยิ่งสนุกนะกลายเป็นความทรงจำที่ดีของเธอด้วย นี่อีฝันล่ะน่าใส่อะไรเอาไว้ อ๋อ ความทรงจำที่ดีบนสนามบาส อ๋อ เอ๊ะจริงสิ ของพี่จือซินก็น่าจะอยู่ในนี้นะ ช่วยกันหาหน่อยเร็ว ฮะ อืม
กลัวว่าจัวอีฝัน พอรู้ว่าคุณก็คือเรียกว่าจือซิน จะปฏิเสธคุณ เพราะไม่อยากให้เดือดร้อน ที่จริงฉันไม่อยากจะหลอกใช้ความรู้สึกของอีฝัน แต่คนอย่างจัวถิงกวงแยกเขาเราชัดเจนเกินไป ถ้าฉันไปขอร่วมมือกับเขาในฐานะคู่แข่ง ไม่มีทางสำเร็จหรอก คุณกลัวว่าจัวอีฝันจะหวั่นไหวถล่มลึก จัวอีฝันกับถูหมิ่นในวันนี้ ไม่ใช่จางอีฝันกับลั่วจือซินในอดีตแล้ว ยังจำฉันไม่ได้อีกเหรอลั่วจือซิน เธอคือจือซินเหรอ แข็งใจไว้ แข็งใจไว้นะ อีฝัน คุณพ่อ คิดอะไรใจลอยไปเรื่อย พ่อบุญธรรมก็มาเหรอครับ ใช่แล้ว เราจะวิดีโอคอลประชุมกับทางเมืองไทย ยังไม่ถึงเวลา ก็เลยแวะมาหานายก่อน เอ๊ะ ดูท่าทางนายปวดหัวยิ่งกว่าฉันอีก พ่อบุญธรรมปวดหัวเรื่องอะไร เฮ้ยก็ไอ้บิวไง ตำรวจจับไม่ยอมปล่อยตัว ยังดีที่ไว้ใจได้ไม่หักหลังเรา แต่ว่าตอนนี้ต้องหาคนใหม่ที่ไว้ใจพึ่งพาได้ช่วยงานไม่ง่ายนะ จริงสิ แล้วนายปวดหัวเรื่องอะไร 2 วันก่อนถูบินมาหาผม เขาบอกว่าธุรกิจของเรากว้างขวางดี คิดว่าเราทำธุรกิจด้วยสมอง ก็เลยมีธุรกิจอยากจะร่วมมือด้วย เขาว่าเขามีเพื่อนชาวฟิลิปปินส์อยากจะฟอกเงิน5 ปี 10,000 ล้าน ให้ค่าจ้าง 10% ฮะ5 ปี 10,000 ล้านให้ 10%รวยตายเลยสิเรา นี่ช่วงนี้พวกเราขาดทุนไปเยอะ ลองคิดดูก็ได้นะ เขาชมว่าเราใช้ศิลปะฟอกเงินปราดเปรื่องมาก ที่ถูก ICAC จับได้เป็นเพราะโชคร้าย เขาเชื่อว่าเรามีวิธีอื่นฟอกเงินให้ได้นะ โอ้โห ผู้หญิงคนนี้ตาถึงดีนะเนี่ย ผู้หญิงคนนี้พูดจาเพราะดี แต่ทำงานไม่ไว้หน้ากันจู่ๆมาติดต่อเราจะมีปัญหาหรือเปล่า เขาบอกว่าแค่อยากหาเงินทำธุรกิจ5 ปี 10,000 ล้าน ไม่ใช่เด็น้อยเลยนะครับ รวยเละเลยจะบอกให้ เงินน่ะก็อยากได้ แต่ต้องสบายใจด้วยนะ พลาดครั้งแรกอาจจะโชคไม่ดี แต่พลาดครั้งสองเท่ากับโง่เอง พี่พูดถูก ผู้หญิงอย่างถูหมินไม่ธรรมดาจริง อีฝันลองรู้ซิว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ ครับ วันนี้วันอะไรยังจำไม่ได้เลย แล้วจะเก็บของเก่าไว้ทำไมกัน ผมกลับมาแล้ว มีอะไรเหรอทำไมรกเลอะเทอะไปหมด อ๋อ หัวหน้าจางบอกว่าต้องตัดขาด อ๋อ เดี๋ยวฉันเอาไปเก็บในห้องให้นะคะ ขอบคุณครับพ่อ พ่อครับ เอ๊ะ กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ เพิ่งกลับมาครับ โอ้โห กลับมาก็ดีแล้ว นั่งสิ ครับ นั่งก่อนอ่าหลายปีแล้วสบายดีหรือเปล่า เออดีสบายดีครับ ทำไมตอนพ่อเสีย ถึงไม่กลับมาส่งเขาล่ะ นายยังโกรธเขาอยู่ใช่ไหม พ่อไม่ให้นายยืมเงิน ไม่ได้คิดว่านายทำธุรกิจไม่เป็น แต่เขากลัวนายโดนหลอก ผมรู้ครับ ผมไม่โทษพ่อหรอกครับ ผมรู้ว่าเขาคิดยังไง มาส่งมือมาให้ฉัน อ๋อ ฉันอยากจดจำความรู้สึกนี้ไว้ อุ้ย ฉันลืมอะไรไปอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ครับ ไม่ลืม ไม่ลืม โอ้นายเป็นลูกชายฉัน นายเป็นลูกชายฉัน จางเย่าจู พ่อจำผมได้แล้ว ดีจังเลยครับ วันหลังถ้าหากฉันลืมนายอีก ตอนที่จำนายไม่ได้ เอามือให้ฉันดูนะ รู้ไหมลูก ครับ ได้ครับ ตอนเด็กๆ พ่อจูงมือผมไว้ ตอนนี้ถึงตาผมจูงมือพ่อบ้างแล้วนะครับ ได้
ได้ อาสุยสำนักงานยุติธรรมว่ายังไงบ้าง ใช้กฎหมายนำเข้าส่งออก 6A วงเล็บ 2ไหม ใช่ครับ ผมกำลังเร่งพวกเขาอยู่ นี่ อี้จ่ายซื้อกลับจากโรงพยาบาลแล้ว ว่างๆเคลียร์ข้อมูลให้เสร็จเลยนะ ครับผม จริงสิ เดี๋ยวให้ใครว่างๆ ประกันตัวให้อีใจซื้อหน่อย ประกันตัว เขาเกี่ยวข้องกับคดีอาวุธเถื่อน ขึ้นศาลแล้วต้องฝากขังต่อสารวัตรจะปล่อยเขาเหรอ นายพูดมากจะขัดคำสั่งฉันอยากโดนไล่ออกหรือไง ใครอนุญาต อาซุยนายจัดการ รับทราบ ใครอนุญาต อาตุกพอสื่อออกมาแล้ว ฉันไม่สนว่านายจะใช้วิธีไหน พาเข้าไปจากฮ่องกงทันที ได้ครับ เพราะว่าเขาไปจากที่นี่แล้ว อาเซิงจะตัดใจได้ ฉันทำแบบนี้เพราะหวังดีต่อทุกคน ไม่ต้องห่วงคุณชายฝัน ก่อนที่เขาจะไปจากฮ่องกงผมจะไม่ให้เจ้าแก่จั๋วกับคุณชายเซิงรู้ร่องรอยของเขาเลย นี่ก่อน คุณอีอรุณสวัสดิ์ เป็นยังไงบ้าง เธอกับลูกสบายดีไหม ไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันจะไม่หลอกใช้ลูก หลอกใช่แปลว่าเธอเคยคิดแบบนั้น ตอนนี้บอกว่าไม่ แล้วอนาคตจะทำไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่า อย่าตามตื้อลูกชายฉัน แต่ตอนนี้เธอท้องกับเขาเลย มาในท้องเธอเป็นลูกใครล่ะ เป็นลูกของอาเซิงจริง ๆ ค่ะ คุณพ่อ ฉันไม่หวังให้เขาทำอะไรเพื่อฉัน ฉันจะไม่รังควานตระกูลจั่ว ฉันแค่อยากอยู่กับลูกอย่างปลอดภัย ฉันให้โอกาสเธอ ขอร้องฉันสิ ถ้าลื่นหู ฉันจะสงเคราะห์ให้ ฉันขอร้อง ฉันขอร้องคุณ ปล่อยฉันกับลูกไป ยังไงลูกก็แท้จั่ว ฉันยังพูดไม่จบ ถ้าพูดไม่เข้าหู เธอต้องหายไปจากโลกใบนี้ ห้องเก็บศพอาซุย ผู้กอง เป็นไงบ้าง ยืนยันว่าผู้ตายคืออีจ้ายซือ เบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตเพราะตกเขา อุตส่าห์เร่งขอรายงานสำนักงานยุติธรรม ที่ไหนได้ประกันปุ๊บก็ตายเลย ไป
เป็นไปได้ไหมว่าเขากลัวสำนักงานยุติธรรม จะฟ้องเขาก็เลยฆ่าตัวตายก่อน ไม่ใช่ ฉันคิดว่าเธอถูกฆาตกรรม ข้อหนึ่งทำไมพอถูกประกันตัวก็ขึ้นเขาเลย นัดคนไว้เหรอ หรือว่าถูกบังคับให้ขึ้นไป ข้อสองระหว่างถูกกักขังเคยขอให้ดูแลพิเศษ เพราะว่าเธอท้องแปลว่าเธอรักลูกมาก แล้วจะฆ่าตัวตายทำไม ตายทั้งกลมเลยนะฮะ ตกลงใครอยากให้เขาตาย พูดเลยครับ ขอบคุณมาก มีผู้เห็นเหตุการณ์ครั้งนี้สำนักงานตำรวจฮ่องกงคุณหันคุณนายหัน พวกคุณเห็นผู้ตายตกเขากับตาเลยใช่ไหมครับ ใช่แล้วค่ะ พวกเราไปปีนเขาพอดี จู่ๆก็ได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้อง หลังจากนั้นไม่นาน ก็ได้ยินเสียงแปลก ตอนนั้นเราไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนึกว่าต้นไม้โค่นล้มละมั้งแต่พอดูข่าวแล้วเราถึงรู้ว่า ที่แท้มีคนตกเขาตายพอเรากลับไปย้อนคิดดูจำได้ว่าตอนนั้น เห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่แถวนั้น ผมเดาว่าเขาเป็นคนผลักผู้หญิงคนนั้นตกเขา ๆ ฉันรู้จักเขาคือจั๋วถิงกวง นี่คือคดีฆาตกรรมนะครับผมอยากให้พวกคุณคิดดีๆก่อน แน่ใจแล้วค่อยพูด ก็เพราะว่าชีวิตคนสำคัญ พวกเราก็เลยเลือกออกมาพูดความจริง จะให้กลัวจนไม่พูดได้ยังไงล่ะ ทำไมถึงมั่นใจว่าคนนั้นคือจั๋วถิงกวง เท่าแก่ใหญ่ จั๋วถิงกวง ทั้งทีวีทั้งหนังสือพิมพ์ เห็นเขาลงอยู่บ่อยๆ ไม่รู้จักก็แปลกแล้วค่ะ พี่ใหญ่บอกมาฝีมือพี่ใช่ไหมพี่บอกมาฝีมือพี่ใช่ไหม พ่อยังอยู่ออฟฟิศอย่าให้พ่อได้ยินเสียงนายโวยวายเพราะอีจ้ายซิน คุณพ่อเป็นคนช่วยประกันตัวอาซือพอออกมาก็เกิดเรื่องเลย พี่ใหญ่ ฉันไม่เชื่อว่าพี่ไม่รู้อะไรเลย ฉันไม่เชื่อว่าการตายของอาซือไม่เกี่ยวกับพวกพี่ พวกพี่ทำแบบนี้ทำไม ฉันเป็นครอบครัวของพี่นะทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้ พี่ใหญ่ พี่ก็รู้ว่าฉันกับมาซือรักกันลูกในท้องเขา ก็ลูกฉันนะตอนนี้อาซือตายแล้วนะพี่ใหญ่ ฉันเสียใจมากเลย ตั้งสติหน่อย ฉันเห็นใจพวกนายจริงๆ แต่นายต้องเข้าใจ ระหว่างอีจ้ายซื้อกับบ้าน นายเลือกได้แค่อย่างเดียวนายยิ่งคบหาเขาก็ยิ่งเสี่ยง นายรู้ดีที่สุด ฉันเองก็เคยเตือนนายแล้วใช่ไหมล่ะ อาซือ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  ถ้านายรักเขาจริง นายไปกับเขาไปจากบ้านจั๋วตั้งนานแล้ว แต่ว่านายไม่ไปแปลว่านายเลือกตระกูลจั๋วเข้มแข็งหน่อยได้ไหม พี่พ่อแท้ๆของฉันฆ่าผู้หญิงที่ฉันรักกับลูกของฉัน พี่ชายฉันเข้มแข็งยังไง ฟังให้ดีนะพ่อไม่ได้ฆ่าอีจ้ายซื้อ อีจ้ายซื้อเอง ที่ยืนไม่ดีพลาดตกเขาไปเอง ไม่เกี่ยวกับพ่อ เข้าใจไหม อาซือท้องอยู่นะ เขากลัวพ่อจะตายไป ฉันผิดต่ออาซือ ฉันผิดต่ออาซือ เขาตายไปแล้วหรือนายอยากเสียพ่อไปอีกคน เข้มแข็งหน่อย โอเค มา เฮ้ย นี่ จริงสิ ครั้งก่อนถูหมิ่นมาถามเรื่องฟอกเงินตัดสินใจได้หรือยัง ฉันส่งคนไปที่ฟิลิปปินส์แล้ว คนที่จะฟอกเงินจริงๆแท้ช่ายเปิดบ่อนออนไลน์ที่ฟิลิปปินส์มีเงินต้องฟอกให้สะอาดทุกเดือน โอ้ ได้มารวยเละเลยนะ ผู้หญิงคนนั้นรู้จักคนประเภทนี้ด้วย ถูหมินบอกว่าจะแบ่งให้เรา 10%แต่ฉันได้ข่าวว่าคนแท้ช่ายให้เขา 25%
ถ้าเราคุยกับคนแท้ช่ายโดยตรง กินในส่วนของเขาด้วย ถ้าทำแบบนี้ถ้าวันข้างหน้าลือออกไป เราจะขายหน้ามากเลยนะ หน้าตามีไว้หาเงินอยู่แล้ว มีเงินก็มีหน้าตาเอง ตอนนี้เงินกองอยู่ตรงหน้านาย มีแต่คนโง่ที่เอาหน้าไม่เอาเงิน ถ้าเกลี้ยกล่อมให้คุณช่ายร่วมมือกับเรา ถือว่าเป็นความเก่งของเรา เมื่อกี้นายก็บอกว่ารวยเละแน่ ไม่เพียงช่วยชดเชยความเสียหายบริษัทต่างชาติกับขนอาวุธเถื่อนได้ เผลอๆอาจจะเป็น1 ใน 10มหาเศรษฐี ถึงตอนนั้นรวยเละตุ้มเป๊ะ ใครกล้ามาไว้หน้าเรา แต่เราไม่มีเตาเลิ่นแล้วก็ทันหันแบบนี้หาลู่ทางไม่ได้หรอก ฉันได้คนมาแล้วนะ ใช้ทองคำฟอกกัน ต้องคำเลย เพื่อนของเมียแนะนำมา ติดต่อคนที่ชื่อคุณชายหลง เขารับปากจะช่วยเรา คุณชายหลงที่ว่าเชื่อใจได้ไหม พอนาได้ยินว่า5 ปีฟอก10,000 ล้าน แทบจะรับปากตอนนั้นเลย แต่ตอนนี้ลังเลเหลือเกิน ไม่ต้องห่วง คุณชายหลงทำอาชีพนี้นานแล้ว เขามีบริษัทเครื่องเพชรกับห้างทองเป็นของตัวเอง เขาก็ไม่อยากโดนจับเหมือนกัน นี่ ถ้ารู้ตื้นลึกหนาบางแล้วก็รีบเริ่มเถอะพี่ คุณจั๋วคะ มีตำรวจมาหาค่ะ คุณจั๋วถิงกวง ผมผู้กองหน่วยปราบปรามหวยจี้หมิง เราสงสัยว่าคุณเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรม เชิญไปที่สอนอสอบปากคำคุณจั๋วไม่ทราบว่าคุณรู้จักอีจ้ายซือยังไง รู้จักกันนานแค่ไหน สนิทกันไหม ลูกชายคนเล็กกับอาซือเป็นเพื่อนตอนเรียนปตรีจำได้ว่าอาซือเคยมากินข้าวที่บ้านผมพอเรียนจบก็เลยให้โอกาสเด็กๆ ก็เลยจ้างเขามาอยู่ที่บริษัทของผม เป็นผู้ดูแลศูนย์การค้า จากนั้นผ่านไปหลายปี เขาเป็นคนดูแลชิ้นงานศิลปะในบ้านของผม ก็แค่นี้เอง ส่วนตัวแล้วเราไม่สนิทกันสักเท่าไหร่อาซือนะเป็นคนฉลาด แต่เสียดายที่เลือกทางเดินผิด ระหว่างเที่ยงถึง5 โมงเย็นของวันเกิดเหตุ คุณอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ ผมอยู่ในบ้านของผม คนเดียวเหรอ ใช่ คนเดียว ไม่มีพยานเวลาเหรอนี่คือรูปที่ได้จากกล้องวงจรปิดสำนักงานขนส่ง เวลาที่ถ่ายได้คือเที่ยงครึ่งของวันเกิดเหตุ ถ่ายเห็นรถของคุณขับไปที่ถนนอ่าวชิงซุย งั้นเหรอ แล้วถ่ายติดหรือเปล่าว่ามีใครอยู่ในรถบ้าง ผมขอชี้แจงก่อน ผมสันนิษฐานว่าลูกน้องหรือโชเฟอร์ของลูกความ แอบเอารถออกไปใช้ คุณไม่มีหลักฐานกล่าวอ้างลูกความของผมว่าอยู่บนรถคันนั้น นั่นน่ะสิ ผมไม่เข้าใจพวกคุณเชิญผมมาทำไม สงสัยว่าผมฆ่าอาซือเหรอ เป็นไปไม่ได้ ไม่มีหลักฐานมัดตัว อย่าให้ผมเสียเวลาเปล่าเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยว พวกเรามีพยาน ยืนยันว่าคุณปรากฏตัวในที่เกิดเหตุ หมายเลขสี่ผมจำได้ คนนี้แหละค่ะ ฉันจำเขาได้ หมายเลข4 อ๋อผู้กองครอบครัวโจรถิงกวงมาแล้วครับ ผู้กองเหวยกักตัวพ่อผมไว้นานแล้วนะ ถ้าไม่มีอะไรพิเศษ ผมขอประกันตัว ขอโทษด้วย เขาถูกสงสัยว่าเป็นฆาตกร เราต้องทำตามกฎระเบียบ ให้ประกันตัวไม่ได้ เราเป็นพลเมืองดี ให้ความร่วมมือตำรวจได้อยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าหากพวกคุณเสียมารยาทกับสามีฉันจะจ้างทนายมาฟ้องพวกคุณ ไม่ต้องห่วงคุณนายจัว เราจะทำตามระเบียบไม่ล่วงเกินเขา ผู้กองเหวยพ่อผมเป็นนักธุรกิจ ไม่ทำเรื่องผิดกฎหมายหรอก ไม่ต้องห่วง เราจะตรวจสอบอย่างชัดเจน อาซุย ครับ ไปส่งพวกเขาก่อน รับทราบ อ๋อ ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ ได้ค่ะ ให้ไปรับกี่โมงคะ โอเค โอเค ฉันจะไปเดี๋ยวนี้เลย ขอบคุณค่ะ
คุณแม่คุยโทรศัพท์ตั้งนานเลย อาหารเย็นหมดแล้ว รู้แล้วกินเถอะ ซอชิง เอาขึ้นไปให้คุณชายรองที่ห้อง ค่ะ ซอชิงไม่ต้องเอาไปให้หรอกเขาไม่อยากกินก็ช่าง อ๋ เขา อค่ะ คุณแม่ครับน้องอารมณ์ไม่ดี อย่าใจร้ายกับเขาเลย เขาทรมานตัวเองเพราะผู้หญิงพันนั้น ไฟต่ำจริง ๆ คนเป็นแม่อย่างฉันเอื่อมระอาแล้ว ตอนนี้ด่าจนเมียหนีกลับบ้าน นายน่ะไม่ต้องพูดเข้าข้างเขาหรอก ให้เขาได้สำนึกผิดบ้าง อาจารย์ ค่ะ อ้าว อรุณ อรุณ ส ส วั วั ส ส ดิ์ ดิ์ค่ะ อนุสวัสดิ์ครับ พร้อมแล้วครับอาสอ ไปได้แล้วค่ะ ไป ไปไหนครับแม่ ไปรับคุณพ่อไงจ๊ะ ผมขอเปลี่ยนชิ้นแล้วไปด้วยนะ ไม่ต้องหรอกกินอิ่มแล้วไปบริษัทเลย พวกเราไปก็พอ โอเค คอยด้วยใจจดจ่อมายัง สำนักงานตำรวจ จ่อ ฮ่องกง เนี่ยยังไม่มา ไง ไปแล้ว ขอโทษนะค ตำรว รับ จจะฟ้องคุณฆาตกรรมทำไมถึงยกเลิกคะ จริงด้วย เป็นเพราะมีหลักฐานใหม่แล้วคะ ช่วยตอบหน่อยนะครับ ทำไมอยู่ดีๆ ยกเลิกไปเลยล่ะคะ ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับ ตอบก่อนนะ ตอบเลยนะคะตอบไม่ได้เหรอคะ ขอข้อมูลหน่อยนะครับ ไปครับ ตอบหน่อยไม่ได้เหรอ ไปครับ ยกเลิกก่อนเลยค่ะยกเลิกค่ะเลยค่ะยกเลิกหรือเปล่าคะ ขอบคุณทุกคนมาก ครับ อ้าว ตำรวจยกฟ้องหมดแล้ว ครับ แต่ว่าไม่ได้ฆ่าใช่ค่ะตอบเลยค่ะ ตอบด้วยค ข รั อบ ทางหน่อยครับ เรื่อง ขอ นี้ ทาง ค่ะ ด้ ห ว รื ย อเปล่าคะตอบได้ไม่ได้นะ ใช่ไหมครับ ผู้กอง มีข่าวร้ายอีกแล้ว อีกแล้ว ผัวเมียที่มาชี้ตัวถิงกวงน่ะถูกหน่วยอื่นจับไปละหาว่าให้ข้อมูลเท็จกำลังฟ้องพวกเขา พรุ่งนี้ขึ้นศาล ประสาทกันหมดแล้ว ลูกกับป้าไม่มีความแค้นกับเขา จะใส่ร้ายเขาทำไม เป็นฝีมือของจัวถิงกวงแน่ นายเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ พูดจาเหลวไหล ระวังถูกฟ้องหมิ่นประมาท ๆผมไม่เข้าใจทำไมเรื่องทุกอย่างกลับตาลปัดพยานกลายเป็นจำเลย จัวถิงกวงน่าสงสัยจะตาย แต่ได้ประกันตัว โจถิงกวงมีพยานเวลา ฉันเป็นคนสอบปากคำเอง ฉันรับผิดชอบเอง พยานเวลาอะไร ตอนผมสอบเขาบอกว่าไม่มีพยานเวลาบนกระดาษสอบสวนเขียนไว้อย่างชัดเจน และเขาก็เซ็นชื่อด้วย เขาบอกว่าไม่มีเพราะพูดไม่ได้ มันมีความใน ความนายอะไร นายอย่าลืมนะ นายอยู่หน่วยปราบปราม คดีอีแจ้ซื้อตกเป็นของหน่วยอื่น ถ้านายล้ำเส้นอีก นายจะต้องหายไปจากกรมตำรวจ พวกนายก็ด้วย ตำรวจฮ่องกง ผมอยากเข้าใจปัญหาของจัวถิงกวงซะหน่อย เรื่องราวสรุปที่ตรงไหนกัน สารวัตรเฉาช่วยชี้แจงด้วย เป็นเพราะจัวถิงกวงให้การกลับไปกลับมา ปากคำที่ให้ไว้ครั้งแรก บอกว่าไม่มีพยานเวลา เพราะเขาบอกว่ากลัวถ้าเปิดเผยจะเดือดร้อนหลาย เพราะ ค อะ น ไร เพราะพยานเวลาคือผู้บริหารชั้นสูงธนาคารว่านจี ลินดาลี ที่จริงวันนั้น คุณจัวอยู่ในบ้านพักของเขาเองค่ะ เป็นเพราะฉันก็อยู่ด้วย แต่ในปากคำของคุณจัวไม่ได้เอ่ยถึงเลย ขอโทษค่ะ ฉันไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของเราถูกเปิดเผย ความหมายของคุณก็คือ พวกคุณเป็นชู้ ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของแบงก์ส่วนสามีก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูง ฉันคิดว่าถ้าเรื่องนี้มีคนรับรู้ ฉันกลัวว่าจะมีผลกระทบที่ร้ายแรงตามมาค่ะ ถ้าไม่จัวถิงกวงปิดบังไม่ยอมพูด เรากำลังฟ้องเขาขัดขวางเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน อีจ้ายซือเป็นผู้ต้องสงสัยคดีค้าอาวุธเถื่อน จู่ๆก็ตาย ไม่แปลกหรอกที่ข้างนอกจะเดากัน นิติเวศว่าอย่างไงบ้าง โอกาสฆ่าตัวตายค่อนข้างต่ำมีโอกาสเป็นอุบัติเหตุ แต่ไม่ปฏิเสธว่ามีสาเหตุอื่น แล้วสามีภรรยาคู่นั้นล่ะ ก่อนหน้านี้มั่นใจว่าเป็นจัวถิงกวงเนี่ย สองคนนั้นยอมรับว่าให้การเท็จ และกำลังสื่อว่ามีความแค้นกับจัวถิงกวงหรือเปล่า ผมคิดว่าคดีของจัวถิงกวง ต้องเฝ้าดูการเคลื่อนไหวต่อไป ถ้าสื่อถามมาก็ให้บอกไปว่าคดีต้องรักษาความลับ ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ ค่อยมาประชุมกันใหม่ กิจกรรมคัด ผู้ เลือก เข้า ป แข่ ระ ง ธา ขั น น มูลนิธิ ต่อไป สั้นหมิง เชื่อว่าทุกท่านรู้จักกันดีค่ะ เป็นเพราะเขากับภรรยาสนับสนุนกิจกรรมการกุศลมานานหลายปี ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจัวถิงกวงค่ะหล่อมาเลย นี่แหละลักษณะดา เชื่อว่าทุกท่านคงจะรู้ดี ช่วงนี้ผมถูกรังควานด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง เกือบจะมาร่วมงานคัดเลือก ประธานรอบแรกไม่ได้ซะแล้ว ดังนั้นก่อนอื่น ผมขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เก่งของฮ่องกงสืบความจริงอย่างรวดเร็ว คืนความบริสุทธิ์ให้ผม ผ่านเรื่องครั้งนี้ ผมยิ่งมั่นใจว่า คุณธรรมมาสายแต่ก็ยังมา เมื่อก่อนไม่ว่าจะมีอุปสรรคแค่ไหน ผมมีความแน่วแน่และมั่นใจฝ่าฟันอุปสรรคเริ่มจากศูนย์จนตั้งตัวได้
ถ้าครั้งนี้ผมได้เป็นประธาน ผมต้องใช้ความยึดมั่นและศรัทธาที่ผมมีอยู่ ช่วยให้มูลนิธิสั้นหมิงเจริญก้าวหน้าส่องแสงสว่างให้คนที่ต้องการ ขอให้ทุกท่านให้โอกาสผม รับใช้ทุกท่านทำเพื่อสังคม คุณจัวคะขอบคุณที่มีน้ำจิตน้ำใจทำให้เด็กๆรู้ว่ามีหลายคนที่เอ็นดูพวกเขา เทียบกับที่ผอเสียสละให้บ้านเด็กกำพร้า สิ่งที่เราทำไปนั้นไม่เท่าไหร่หรอกต่อไปผอไม่ต้องเกรงใจเราสองผัวเมียนะ ถ้ามีอะไรให้ช่วย ก็เอ่ยปากได้เลย เราคุยกันตั้งนานแล้วน้ำชาน่าจะพร้อมแล้วนะคะ พวกคุณใจดีเหลือเกิน ออกทั้งแรงออกทั้งเงินทำให้เด็กๆมีความสุขกันมากเลย เพราะ ค่ะ แค่เด็กๆมีความสุขก็พออืม เด็กๆ มาทางนี้เร็วเข้า มาต้อนรับคุณจัวกับคุณนายจัวหน่อย ยินดีต้อนรับคุณจัวคุณนาย เด็ก จั ดี ว เด็กดีเด็กดี สวัสดีครับคุณจัวได้ข่าวว่าคุณใจป้ามากเลย สนับสนุนอุปกรณ์ไอทีให้กับบ้านเด็กกำพร้าแถมบริจาคเงิน7 หลัก เพื่อซ่อมแซมหอพัก ผมช่วยได้ก็อยากช่วย จะกี่หลักนะไม่สำคัญหรอก หาคะแนนเสียงเลือกตั้งประธานมูลนิธิพอดีเลยนะคะ เลือกตั้งประธานไม่ใช่เรื่องที่สำคัญที่สุด ประเด็นคือช่วยเด็กๆได้ ใช่ เอ๊ะ คุณนายจั๋วคุณมั่นใจไหมครับว่าคุณจั๋วจะได้เป็นประธาน ไม่ว่าสามีของฉันจะได้เป็นหรือเปล่า งานบริจาคของเราก็จะไม่หยุดเท่านี้ค่ะ คุณจัวคุณนายจัวเด็กๆมีความสุขกันมากถ่ายรูปบุกกันหน่อยดีไหม ได้ จ้ะ มา มา มาเลยมาเลยมา เด็กๆทางนี้จ้ะทางนี้ มาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกันนะมา มายืนตรงนี้นะ มองกล้องนะคะ ยิ้มหน่อยค่ะ ดีครับตรงนี้ด้วยครับ คนฮ่องกงนี่เก่งจริง ๆ เผลอแป๊บเดียวฟอกเงินให้แล้ว 30 ล้าน Maraming salamat. ขอบคุณมากเลย คุณชายไม่ต้องเกรงใจหรอกร่วมมือกันต้องได้ทั้งคู่ เราได้รับค่าจ้าง ไม่เหมือนกันหรอก พวกคุณทำงาน ละเอียดชัดเจน มีที่มาที่ไป มีประสิทธิภาพ ผมให้ค่าจ้างพวกคุณก็ถูกต้องแล้ว ฮะทางเราก็ชื่นชมที่คุณชายเป็นคนตรงๆ ต่อไปนี้เราก็ร่วมมือกันไปเรื่อยๆ นะ แน่นอน มา ชน ประสบความสำเร็จ มาประสบความสำเร็จด้วยกัน ชน พวกคุณมีสัจจะกันหรือเปล่า จัวถิงกวง คุณมาหาอาช่ายลับหลังฉัน คุณถู มีเหตุผลหน่อยสิ นี่มาสังคมยุคไหนแล้ว ใครๆก็มีอิสระในการเลือก อาช่าย เรารู้จักกันตั้งนาน คุณทำกับฉันแบบนี้เหรอ บอกมา จะไม่ร่วมงานกับฉันแล้วใช่ไหม พวกเขาลดให้ 5% คุณถูจะโมโหไปทำไม น่าจะดีใจสิ เพราะเราแค่เรียนแบบคุณ ไม่บอกไม่กล่าวก็แย่งคน แบบที่คุณเคยทำกับผม อุตส่าห์มาแล้วทั้งที มา นั่งลงกินข้าวด้วยกัน มื้อนี้น่ะลุงเลี้ยงเอง ถ้าเป็นโมโห มาชน มา ช่วงนี้ฉันกำลังเตรียมรายงานคดีเตาเลื่อนฟอกเงิน ให้คณะกรรมการตรวจสอบ ฉันอ่านบทความของพวกนายแล้ว พบว่าเราทำงานปิดคดีอย่างเหน็ดเหนื่อย แต่ไม่นานอีจ้ายซื้อก็ตกเขาตาย คุณก็คิดว่าการตายของอีจ้ายซือมีปัญหาเหรอ นายก็น่าจะรู้ เบื้องบนคิดว่าเราเสียทรัพยากรกับคดีนี้มากไป สั่งให้เราหยุดตรวจสอบ แบบนี้อีกแล้ว เวลาจะโค่นบอสใหญ่ทีไร สั่งให้หยุดทุกที เราหารือกันแล้ว ระบบมีไว้ให้ทำตาม ระบบฆ่าคนได้โดยไม่ทิ้งร่องรอย ช่างน่าสมเพชเหลือเกิน คดีที่เราทำกันช่วงนี้ไม่มีผลสรุปเลย เฮ้ยนั่นนะสิคดีฟอกเงินศุลกากรโดนระเบิดตาย ป่านนี้ยังปิดคดีไม่ได้ อีจ้ายซื้อบุคคลสำคัญคดีอาวุธเถื่อนก็ตาย ลุงกับป้าที่ชี้ตัวหยวนถิงกวงก็ถูกฟ้องให้ปากคำเท็จ คดีอาวุธเถื่อนยังไม่จบ เราต้องตรวจสอบกันต่อไป ระวางแผนมาตั้งนาน เสียทั้งเวลาเสียทั้งเรี่ยวแรงกำลังทรัพย์ จับอีจ้ายซื้อกลับมา ยังถามไม่รู้เรื่องเขาก็ตาย คดีนี้จะให้จบแบบนี้เหรอ เบื้องบนไม่ให้ตรวจสอบ เราขัดได้แล้วครับ จนป่านนี้ยังไม่มีใครบอกฉันเลยว่าตกลงใครเป็นคนอนุมัติให้ประกันตัวอีจ้ายซื้อเซนบอกฉันว่า ในกลมมีเกลือเป็นหนอน ผู้ต้องสงสัยนอกกลม
ก็คือจั๋วถิงกวง กับฟู่เทียนเย่า อ๋อความหมายคือตำรวจพ่อค้ามาเฟียรวมหัวกันเหรอ อืม คุณนารินดาไม่เจอกันตั้งนาน สวยขึ้นเยอะเลยนะครับ นายนี่นะ อาจารย์ไม่ได้ดื่มด้วยกันนานแล้ว คืนนี้ห้ามกลับก่อนนะ โอเค โอ้โหพ่อนายไม่อนุญาต ฉันจะกล้ากลับ ใครนินทาฉันน่ะฮะ ลูกชายสุดที่รักของคุณเอาใจเก่งเหลือเกิน ปากหวานมากค่ะ คุณนารินดาที่ผมพูดคือความจริงทั้งหมดเลยนะ อีฝันเป็นคนฉลาด ฉันจะเลื่อนเขาเป็นรองประธาน แบ่งเบางานของฉัน ใช่ค่ะครอบของคุณใหญ่มากเลย หาผู้สืบทอดไว้ ไม่งั้นวันไหนถูกตำรวจจับไปอีก อย่างน้อยจะได้มีคนดูแลแทน โอ้โหถึงจะสนิทกันแต่ก็ต้องไว้หน้ากันบ้าง เขาเป็นหนี้บุญคุณฉันนะ ถ้าไม่มีฉันเป็นพยานเวลาเขาจะได้ประกันตัวเหรอ บอกตรงๆนะ ฉันก็กลัวเหมือนกัน ถ้ามีตำรวจคนไหนปากโป้ง เอาเรื่องที่เราเล่นชู้กันในบ้านไปพูด ต้องตายแน่ๆเลย ฉันก็ออกแรงเหมือนกันนะผัวเมียคู่นั้นน่ะ ฉันหาคนไปจัดการเอง อย่างนี้นี่เอง อีฝันเพื่อปกป้องครอบครัว ถึงคราวจำเป็นต้องใช้วิธีที่โหดหน่อย หรือนายอยากให้ฉันติดคุก แม่นายขาดพ่อไม่ได้หรอกนะ ที่สำคัญคือคุณพ่อปลอดภัย ครอบครัวขาดไม่ได้แม้แต่คนเดียว แน่นอนจ้ะ เรื่องทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรน่าสงสัยเลย อย่าคิดว่ามีแต่เราที่ช่วยเขานะ ข้างหลังมีคนที่เก่งมากคอยช่วยอยู่ อยากเห็นพ่อนายติดคุกไม่ง่ายเลย จริงสิคุณพ่อ ในเมื่อมีคนเก่งช่วยทำไมไม่ชวนเขามากินข้าว ขอบคุณเขาล่ะครับ ไม่ต้องรีบร้อน ไว้วันหลัง วันหลังนายจะรู้เอง อ๋อ นายทำอะไรอยู่เหรอลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา นี่นายทำงานให้ใครกันแน่นะ ฉันไม่พูดหรอกให้ตายฉันก็ไม่หักหลังเขา ปากแข็งดีนัก นี่อาถิงก็เป็นลูกน้องนายจะจัดการยังไง แล้วแต่นายเลย นายอยู่กับฉัน2 ปี ปกติไม่พูดไม่จาฉันรู้ว่านายเป็นคนซื่อที่เก็บความลับได้ ที่ไหนได้ในแหวงกัดฉันจะให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายไอ้ระยำคนไหนมันบงการนาย ก็นั่นละไอ้ระยำ ก็ด่าพี่ระยำไว้ จัดการ จะทำอะไรจะทำอะไรปล่อยฉันนะจะทำอะไรปล่อยฉันนะปล่อยฉันสิปล่อยฉันปล่อยฉัน ปิดปากไว้ อยู่นิ่งๆ แกเป็นใครกันแน่再會面舊朋友，就算生永未遙遠，但這刻渴望見，即使重聚再短，時光可變，世界可變，人情亦許多都變遷，有共情不變，那種真找不到缺點。
是純真，未必